เดี๋ยววาร์ปไปที่ BTS เลยนะครับปุ๊บมาแล้วนะครับก็สวัสดีนะครับก็กลับมาเจอกับปังปอนเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับก็จะไปงานจับมือ BNK Festival ที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนาฮ98 กับ 99 นะครับงานจับมือคราวนี้นะครับเป็นงาน BNK Festival ของเดือนพฤษภานะครับก็เดี๋ยวมีอีกครั้งหนึ่งนะครับเดือนหน้านะครับก็วันนี้นะครับก็ขอให้เป็นวิดีโอน้องก่อนล้วนนะครับจะไม่ไปหาใครนอกจากน้องก่อนนะครับก็จะไปจับกับน้องก่อนรอบ 4:30 น.ตอนนี้นะครับมีอยู่2ใบนะเดี๋ยวไปเอากับเพื่อนนะครับ1ใบนะครับก็จะจับกับน้องก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมซื้อเพิ่มอีก1ใบนะครับทำให้ผมเหลืออีก2ใบถูกปะไปปล่อยวิชุบนะครับประมาณนั้นเนาะสำหรับงานจับมือคราวนี้นะครับก็คร่าวๆเท่านี้นะครับที่ผมบอกนะวิดีโอนี้จะพูดถึงน้องก่อนคนเดียวนะจะไม่พูดถึงคนอื่นผมจะพูดอีกนึงถึงวันนี้ผมจะได้โพสเซตของแบมเพราะว่าผมฝากซื้อเขาก่อนนู่นนี่นั่นหรือไม่ก็มีช่วงหนึ่งที่ผมบ้านิกกี้แบบเนี้ยซึ่งเพื่อนบอกว่าเนี่ยให้ไปจับมือนิกกี้คราวนี้ไม่ไปนะครับพูดเลยวิดีโอนี้นะครับก่อนล้วนนะครับก็เข้าใจตรงกันนะครับตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ BTS อ่อนนุชแล้วนะครับเดี๋ยวไปบางนากันนะครับไปดูกันครับตอนนี้ผมกำลังจะไปบ้านเจ้าเมืองนะครับผมสวัสดีครับเจอคนรู้จักครับสวัสดีน้องกรน้องกรมองอะไรอ่ะอ๋อมองอนาคตของพวกเรา2ใช่ไหม นี่คือสแตนน้องกรอันใหม่ครับนี่อันใหม่สแตนน้องกรอันใหม่งอขอคุณบ้านน้องกรมากๆเลยครับสุดยอดสวยมากเลยนะครับผมบอกแล้ววันนี้ต้องมีแค่น้องกรล้วนนะครับไม่มีใครคนอื่นนะครับผมลืมเลยนี่ผมอยู่ในงานแล้วนะครับก็เป็นที่ที่มีแต่สแตนกับสแตนแล้วก็สแตนนะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะมาหาสแตนน้องกรที่แรกแล้วก็จะไม่ไปที่ไหนอื่นนะครับเพราะว่าผมจะเปิดคลิปว่าผมมางานแล้วที่สแตนน้องกรเนี่ยแหละผมจะไม่ไปถ่ายสแตนอื่นนะครับเข้าใจไหมนั่นแหละนะครับน่ารักมากนะครับน้องกรเนี่ยโอเคนะครับได้ของใครครับว่าวีแน่ๆได้ของใครครับว่าวีรายาแน่แมกเนตนะครับวีรายาโอ้วีว่ะน้ำหนึ่งแน่นอนใช่หรอเชื่อดิช่วงนี้ส่งบ่อยออนว่ะเล่นกูว่ามึงรันแน่ลองแก้วได้ของใครได้แก้วเปล่าลองแก้วไปเจอของใครกูได้โมที่ว่าเฮียบ้ากขอดูหน่อยนี่ใครวะไม่ล่าตัวนี้ของใครกินแม่งเห็นยังไม่เห็นสไตล์กันโมมา100 เดียวได้ดิว1 2 3ว้าวอุ้ยออนนี่ของวุฒินะครับอันนี้ไม่ค่อยมีประมูลเลยซีโร่นั่นเองมาใครจะได้ของใครได้ของใครเนยโอ้คุณอ๊อฟ SR เอาอันนี้มาแทนระวังโดนกระทืบนะไม่หานะเนี่ยทำไมมึงพูดไม่หามึงหากูนิดนึงไม่หา1/4ไปอีกฝั่งจบนิ้งไปจับกับน้องก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับที่ผมบอกซื้อจากเพื่อน2นะครับ2ใบแล้วก็ซื้อเพิ่มอีก1ใบเพราะว่าใบหนึ่งก็ไปจับกับน้องก่อนนะครับแล้วก็อีก2ใบนะครับก็ปล่อยวิงชุบนะครับใบแรกนะครับเข้าไปหาน้องก่อนนะเหมือนไม่ได้เจอน้องก่อนนานมากๆอ่ะทั้งน้องก่อนทั้งผมก็พูดว่าอารมณ์ประมาณแบบคิดถึงจังเลยแบบเนี้ยผมก็แบบเดินไปเลยว่าคิดถึงมากๆเลยไม่ได้เจอนานเลยแบบนี้น้องก่อนก็พูดอารมณ์ประมาณเช่นกันนะครับว่าแบบเนี่ยคิดถึงเช่นกันผมก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมาปล่อยวิงชุบนะอีก2ใบก็เลยจัดไปครับเสมอครับผมแบบแต่ว่าน้องก่อนพูดอารมณ์ประมาณแบบว่าเนี่ยใจตรงกันเลยเพราะเราออกกันไกลพร้อมกันก็ช่วยปลอบใจผมได้เยอะมากๆนะครับแต่ว่าวิดีโอนี้มันเป็นวิดีโอก่อนล้วนไงผมเกริ่นธีมผมเกริ่นคอนเซปต์ของวิดีโอนี้มาแบบมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไงของมันต้องมีปะผมก็เลยไปลั่นบัตรจับมือเพิ่มอีก2ใบคือตอนแรกซื้อมาถูกมากแล้วไปลั่นมันรอบสุดท้ายแล้วแล้วคนเขาก็รู้ไงว่าส่วนใหญ่ซื้อเอามาปังฉุบก็เลยขายกันแพงผมก็เลยเดินหาจนตอนสุดท้ายก็เจอถูกที่สุดในมาร์เก็ตตรงนั้นนะซื้อปุ๊บผมก็เดินไปปังฉุบกับน้องเลยนะครับตอนผมเดินเข้าไปผมก็พูดว่าบอกน้องก่อนนะครับคือยืนอยู่ข้างนอกโต๊ะพร้อมที่จะปล่อยวิงชุบผมก็พูดอารมณ์ประมาณว่าวิดีโอวันนี้ของพี่มันเกี่ยวกับน้องก่อนโลนน้องก่อนพี่ต้องมีนามบัตรครอบครองสิไม่ได้อะไรอย่างนี้แล้วผมก็เป่าไปปุ๊บโอเคได้น้องเขาก็แบบตอนหายใจแล้วก็แบบว่าจะหยิบบัตรให้น้องก่อนก็พูดว่าจะให้ดีไม่น่าอะไรอย่างนี้ผมก็บอกว่าที่เอาไปเนี่ยจะเซ็นให้พี่ใช่ไหมพี่เอาเล่นคือผมพูดประมาณนั้นคือจะเล่นว่าไม่ให้จะเซ็นเพิ่มหรือเปล่าพี่เอานะประมาณนั้นแล้วก็น้องก่อนเอาให้แบบอันนี้ชื่อว่าก็ได้เดสอะไรอย่างนี้นะให้ปุ๊บน้องก่อนก็พูดว่าคิดถึงเสมอนะคิดถึงตลอดผมก็บอกว่าคิดถึงเช่นกันก็วิดีโอของวันนี้เป็นน้องก่อนล้นนะอย่าลืมดูนะน้องก่อนบอกเดี๋ยวรอดูนะน้องก่อนแบบพูดแบบน้องก่อนทำท่าแบบเนี้ยเดี๋ยวดูนะคือแบบ
เชื่อเลยว่าวิดีโอนี้ไม่มีคนอื่นนอกจากน้องก่อนผมเชื่ออย่างนั้นเพราะผมเป็นคนทำวิดีโอนี้ปะก็คือไม่มีคนอื่นหรอกนอกจากน้องก่อนวิดีโอนี้ผมพูดเลยถูกปะล่ะเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะเห็นปะไม่มีคนอื่นเลยผมพูดแต่น้องก่อนผมอวยแต่น้องก่อนผมขิงแต่น้องก่อนผมพูดแต่เรื่องน้องก่อนอย่างเดียวนะถ้าน้องก่อนดูอยู่นะก็อยากจะบอกว่าวิดีโอนี้เพื่อน้องก่อนเลยนะเลิฟนะครับเลิฟสิ่งที่ผมได้จากหน้าเลนนะครับที่ผมไปจับมือได้อันนี้มานะครับนะนี่4ใบนะครับชุด BNK Festival นะครับนี่แล้วก็แน่นอนนะครับพระเอกของวิดีโอนี้นะครับนามบัตรครับนี่นามบัตรนามบัตรน้องกอดเนี่ยแหละครับง่ายๆเลยก็ผมเสียไป4ใบเพื่อจะได้นามบัตรของน้องกอดมานะครับอยากจะบอกน้องกอดว่ารักนะถึงพี่จะไปทะเลถลายที่ไหนแต่พี่ก็กลับบ้านเจ้าเมืองตลอดนะที่พี่เคยพูดน้องกอดเป็นคามิคนแรกแล้วคนสุดท้ายสำหรับวง BNK นะพี่รักน้องกอดเสมอนั่นแหละทุกงานจับมือต้องมีน้องกอดถ้าไม่มีน้องกอดเหมือนไม่ได้มางานจับมือเอาอย่างนั้นเลยคือทุกงานอย่างน้อยต้อง1ใบกับน้องกอดแต่คราวนี้ของมันต้องมีเพราะว่าเป็นวิดีโอก่อนล้วนต้องมีนามบัตรต้องให้โลกรู้ว่าผมปังปอนคามิน้องก่อนสำหรับวง BNK เข้าใจตรงกันนะครับทุกคนมาโชว์กันนะครับว่าวันนี้ผมได้อะไรบ้างนะครับที่ผมโชว์ไปแล้วเนาะภาพที่ได้จากหน้าเลนนะครับแล้วก็นามบัตรนะครับต่อไปนะครับก็คือของที่ผมดีลไว้กับเพื่อนคราวก่อนนะครับแต่ว่าเพิ่งมาได้นะครับน้องฟอนนะครับน้องก่อนนี่แบมนะครับชุดคิมิวะนะครับของแบมนะครับอันนี้คือที่ผมดีลกับเพื่อนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ได้ไป BNK Cafe นะครับแล้วก็ไปเปิดมานะครับก็ได้นี่นะครับกระปุกมานะครับก็ดีใจครับที่ได้นะครับแต่ดีใจกว่านะครับก็คือนามบัตรน้องก่อนนะครับคือสิ่งที่ดีใจที่สุดในวันนี้นะครับอันนี้คือของทั้งหมดที่ผมมีนะครับในวันนี้เดี๋ยวนี่ BNK Cafe อ่ะแจกน้ำด้วยอ่ะเนี่ยผมได้น้ำไอ้มิรินดานี้มาเป็นหน้าคูแก้วกับน้ำใสก็วันนี้แบบว่าเขาแจกไงก็เลยไปหยิบมากินนะครับก็อร่อยอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับมิรินดานะครับผมพูดเลยว่าวันนี้ดีใจมากๆเลยที่ได้นามบัตรของน้องก่อนนะครับผมลืมบรรยายความน่ารักของน้องก่อนวันนี้นะครับน้องก่อนวันนี้นะครับทำเป็นผมโบนะครับอย่างที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับก็น้องก่อนชอบทำทรงผมนี้มากๆนะครับก็น่ารักน้องก่อนก็ยังสดใสสวยเหมือนเดิมนะครับคือตั้งแต่ที่ผมเจอน้องก่อนวันแรกจนถึงวันนี้นะครับน้องก่อนก็ยังน่ารักไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือน้องเขาน่ารักขึ้นแล้วก็น่ารักขึ้นนะครับที่ผมบอกใครที่ยังไม่เคยจับน้องก่อนอยากให้มาจับอยากให้มาลองคือคุณจับปุ๊บแล้วคุณจะติดถ้าจับน้องก่อนครั้งแรกแล้วก็จะมีครั้งต่อๆไปแล้วก็ครั้งต่อๆไปก็เหมือนที่ผมจับน้องก่อนตั้งแต่งาน JJ Mall นะครับคนที่ตามในตอนแรกๆนะครับก็จะรู้นะครับว่างาน JJ Mall มานานมาแล้วตั้งแต่นั้นถึงตอนนี้ผมก็ยังจับน้องก่อนอยู่ก็ที่ผมบอกอ่ะครั้งแรกที่ผมเป่าฉุบไม่ได้อ่ะน้องเขาก็บอกผมไงออกเหมือนกันเลยเสมอใจตรงกันนะเราอะไรเงี้ยน้องก่อนพูดแบบนี้คือแบบมันทำให้ใจชื้นเลยว่าแบบถึงจะไม่ได้หรือไงอ่ะแต่น้องก่อนพูดขนาดนี้คือแบบใจละลายกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าที่ผมบอกของมันต้องมีไงก็เลยต้องจัดเป่าฉุบอีกรอบนึงนะครับทั้งหมดนี้นะครับที่ผมไปจับน้องก่อนมานะครับก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับที่ผมจะมาอัปเดตก็คือว่าของที่ผมจะได้ในงานแต่ว่าหลักๆส่วนใหญ่อะได้ครบแล้วก็จริงๆขาดอีกอย่างนึงก็คือไอ้ที่รองแก้ว beginner ของน้องก่อนยังไม่มีเดี๋ยวผมลั่นที่มาร์เก็ตนั่นแหละถ้าผมได้ปุ๊บเดี๋ยวเอามาโชว์นะครับแล้วก็น่าจะมีเท่านั้นอ่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจบคลิปตอนที่ผมหาที่รองแก้วเจอแล้วกันนะก็รักน้องก่อนนะครับคิดถึงเสมอแล้วก็ตลอดไปนะแล้วก็ตลอดกาลนะครับน้องก่อนล้วนครับวันนี้น้องก่อนล้วนนะครับแผ่นรองแก้วนะครับนี่แผ่นรองแก้วน้องก่อนนี่นะครับแล้วก็ได้แฟ้มมานะครับเพราะว่าที่บ้านไม่มีที่ใส่ภาพแล้วนะครับก็เลยต้องซื้อมาเพิ่มเดี๋ยวผมจบคลิปเลยนะครับแต่ว่าไปจบคลิปตรงสแตนน้องก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้ธีมของพวกเราคือก่อนล้วนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปจบคลิปกันครับสแตนน้องก่อนได้ยกไปอยู่ข้างในฮอลล์เรียบร้อยนะครับก็ไม่เป็นไรก็ปิดคลิปตรงนี้นะครับทั้งหมดมีเท่านี้ครับสำหรับงานจับมือ BNK Festival นะครับที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับฮอลล์98กับ99นะครับเป็นงานจับมือ BNK Festival ของเดือนพฤษภายังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและแฟนเพจผมด้วยนะครับผมก็ถ้าอยากขยี้ผมนะครับอยากจะขยี้ว่าเฮ้ยคามีน้องก่อนรักน้องก่อนนี่ก็เชิญเพจผมได้เลยนะครับปังปอนโปรดักต์นะครับแล้วก็อยากติดตามคลิปสนุกนะครับ คลิปที่มีแต่น้องก่อนแล้วก็น้องก่อนนะครับก็ทาง YouTube ผมนะครับก็กด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้นะครับเจอลูกเพจแล้วก็เจอคนรู้จักนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ทักกันนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคราวหน้านะครับก็รักน้องก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับทำมีน้องก่อนนะครับก่อนจะกอดก่อนต้องบอกรักก่อนนะครับก็รักก่อนนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับล้วนก่อนครับล้วนก่อน